ก็เป็นศาสตร์บำบัดศาสตร์หนึ่งของการใช้พลังงานบำบัดซึ่งเวลาที่เราเคาะไปในอันนั้นจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นอัญมณีเป็นหินหรือว่าเป็นโลหะที่หลอมด้วยความร้อนสูงประมาณ10,000 ซึ่งอันนี้ก็คือหลอมที่ต่างประเทศเพราะว่าในไทยไม่มีโรงหลอมที่สูงขึ้นทีนี้โมเลกุลของแข็งในร่างกายเราเช่นกระดูกเล็บผมฟันอะไรพวกนี้ค่ะหรือว่าพวกธาตุต่างๆแคลเซียมแมกนีเซียมอะไรพวกนี้ที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยลักษณะของผลึกเนี่ยเป็นผลึกคริสตัลคำว่าผลึกคริสตัลคือยังไงเขาก็จะรูปร่างคล้ายๆเมล็ดข้าวก็คือจะยาวๆแล้วก็เป็นเหลี่ยมๆเลยก็หัวตัดให้ตัดนี่อันนี้คือลักษณะของผลึกคริสตัลหรือถ้าใครเล่นหินน่ะพวกที่หินก้อนใหญ่อะเวลาที่เขาเป็นไส้ๆอยู่ข้างในอะค่ะอันนั้นก็จะเป็นลักษณะผลึกคริสตัลซึ่งผลึกคริสตัลเนี่ยในร่างกายเราเนี่ยกับคริสตัลในคริสตัลโบนเนี่ยรูปร่างของผลึกเนี่ยคือเป็นรูปร่างเดียวกันมันช่วยกันได้ยังไงมันจะสื่อสารกันได้เหมือนกับว่าเราเป็นคนไทยเนาะแล้ววันหนึ่งเราไปเที่ยวแอฟริกาใต้แล้วเราก็อยากจะเข้าห้องน้ำแต่เราไม่รู้ห้องน้ำอยู่ไหนเราก็ถามใครไม่รู้เรื่องก็จะอุตุอะไรหรือว่าภาษาอะไรของเขาเนี่ยแบบเราเจอคนไทยคนหนึ่งพูดภาษาไทยคนไทยเราก็วิ่งเข้าไปถามห้องน้ำอยู่ไหนคุยกันรู้เรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยคลื่นหรือว่าพลังงานที่ออกจากคริสตัลโบนเนี่ยสามารถจะสื่อสารกับร่างกายเราได้แล้วก็ร่างกายเราเนี่ยในอวัยวะต่างๆในร่างกายเราทุกอวัยวะเลยเขามีการเขาเรียกไวเบรชั่นก็คือการสั่นส่งคลื่นนะคะในหัวใจปอดตับสมองอะไรพวกนี้เขาจะมีการไวเบรชั่นแล้วเวลาที่เราป่วยเกิดจากไวเบรชั่นของอวัยวะนั้นน่ะมันเพี้ยนไปทีนี้ถ้าใครเป็นนักดนตรีนะเวลาที่เขาจูนเครื่องเสียงของดนตรีที่มันเพี้ยนเนี่ยเขาก็จะใช้ซ้ำเสียงจูนเพื่อให้คลื่นเนี่ยกลับมาอยู่ในแท็กที่ถูกต้องเวลาที่เราเพราะอย่างนี้นะคะอันเนี้ยเราจะได้2 อย่างอันที่1คือคลื่นอันที่2คือเสียงคลื่นเรามองไม่เห็นนะคะเสียงเราได้ยินแต่ว่าเราได้ซึ่งเวลาที่เสียงที่ออกจากคริสตัลโบเนี่ยกับ